อังกฤษแต่คิโอจะแปลในภาษาไทยนะ and thank you Kiel for that ก็ยินดีค่ะที่ได้มีโอกาสมารับใช้ที่นี่นะคะ Well, good evening and welcome. We have been going through a series entitled Life in the City. ก็สวัสดีตอนยามเย็นนะคะแล้วก็เราได้มีโอกาสได้ศึกษาซีรีส์ชีวิตในเมืองด้วยกันนะคะ And we've been looking at the Bible and asking the question เมื่อเราดูในพระคัมภีร์แล้วก็เรามีคำถาม What does it look like to live in a city as a Christian, as a follower of Jesus Christ? ว่าการเป็นคริสเตียนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นมีลักษณะยังไง We know that we live in one of the largest cities in the world. เรารู้ว่าเราอาศัยอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองหนึ่งที่ใหญ่ในโลกนี้ And we believe that as Christians, our role is to love and care for our neighbors and neighborhoods. เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเรารู้ว่าหน้าที่ของเราก็คือการที่เรานั้นจะรักแล้วก็ใส่ใจเมืองที่เราอาศัยอยู่ To seek the peace, the shalom of Bangkok ที่จะแสวงหาสันติสุขแล้วก็ความสงบสุขของเมืองที่เราอาศัยอยู่ and the broader kingdom of Thailand. แล้วก็ตลอดจนประเทศไทยด้วย In the cities of the world, we find the epicenters of our cultures, subcultures. ในเมืองที่เราอาศัยอยู่เราจะเห็นว่าเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมย่อย We find millions of people living together in close proximity. เราเห็นว่ามีผู้คนหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน In the Bible, we see God concerned about the great cities of that day. ในพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเจ้าเองนั้นพระองค์ทรงห่วงใยและใส่ใจเมืองใหญ่ๆหลายๆเมืองในอดีต The city of Nineveh. ไม่ว่าจะเป็นเมืองนิลาเว The city of Babylon. เมืองบาบิโลน The city of Jerusalem. แล้วก็เมืองเยรูซาเล็ม We even read how Jesus looked down on Jerusalem and grieved for its brokenness. เราได้อ่านในพระวจนะคำของพระเจ้าเมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรลงมาเมืองเยรูซาเล็มพระองค์ก็ทรงรู้สึกโศกเศร้าพระทัยอย่างมาก And we read about that in Matthew 23 verse 37. May I get the clicker for the slides? เราจะอ่านด้วยกันในมัทธิวบทที่23ข้อที่37คืนนี้คุณเคียวจะอ่านพระคัมภีร์เรามีหลายบทนะครับแต่เคียวจะอ่านในภาษาไทยแต่เรามีภาษาอังกฤษที่ projector ด้วยนะครับ so Kiel will read all the passages we read tonight will be in Thai but they will also be up on the projector in English ค่ะในมัทธิวบทที่23ข้อที่37กล่าวไว้ว่าโอเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเอ๋ยเจ้าผู้เข็นฆ่าเหล่าผู้เผยพระวจนะและเอาหินขว้างบรรดาผู้ที่ส่งมาหาเจ้าเราปรารถนาอยู่เนืองๆที่จะรวบรวมลูกๆของเจ้ามาเหมือนแม่ไก่ที่กกลูกๆไว้ใต้ปีกแต่เจ้าไม่ยอมเลย In the same way that Jesus cared for the people of Jerusalem ในวิธีทางเดียวกันที่พระเยซูทรงห่วงใยคนประชาชนในกรุงเยรูซาเล็ม We desire to be a church, a community that loves and cares for the city of Bangkok. เราเองในฐานะที่เป็นชุมชนของคนของพระเจ้าเราก็ปรารถนาที่จะใส่ใจแล้วก็มีความห่วงใยต่อกรุงเทพเมืองที่เราอาศัยอยู่ This means we look at every aspect of our lives in light of the truth and goodness of the gospel. นั่นหมายความว่าเราก็จะมองในหลายมุมมองในชีวิตของเราในแสงของข่าวประเสริฐของพระเจ้า You know, the gospel changes us. ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา As individuals, but also as a collective community. ในฐานะที่เราเป็นปัจเจกบุคคลและขณะเดียวกันก็ในฐานะที่เราเป็นชุมชนคนของพระเจ้า We exist in various communities and relationships. เราดำรงอยู่ในชุมชนที่มีความหลากหลายแล้วก็มีความหลากหลายในด้านความสัมพันธ์ด้วย Some of us are married. บางคนในเราอาจจะอยู่ในแบบมีชีวิตสมรส Some of us are single. บางคนที่ก็มีเป็นโสด Other groups and relationships include families. แล้วก็ในความสัมพันธ์อื่นๆซึ่งรวมไปถึงครอบครัวfriends เพื่อนๆ colleagues coworkers เพื่อนร่วมงาน fellow students เพื่อนนักศึกษา neighbors เพื่อนบ้าน our church แล้วก็คริสตจักรของเรา and so on แล้วก็อื่นๆอีก and we desire that all of our relationships
reflect God's work. เราปรารถนาว่าในทุกๆความสัมพันธ์ของเรานั้นจะสะท้อนให้เห็นถึงพระราชกิจของพระเจ้า His work in our lives and that our relationships glorify Him. แล้วก็พระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงทำงานในชีวิตของเราเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ So this evening in our series we turn our attention to our relationships. ในวันนี้เราจะดูด้วยกันในความสัมพันธ์ของเรา Not just marriage and singleness. ไม่ใช่ที่จะดูแค่ความสัมพันธ์ในระหว่างความสัมพันธ์ชีวิตแต่งงานหรือว่าความเป็นโสดเท่านั้น But all of our relationships. แต่ว่าเราจะดูในทุกๆความสัมพันธ์ของเรา As we live in this city, we interact with people every day. ในฐานะที่เราอาศัยอยู่ในเมืองเราเองก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนมากมาย And so what does the Bible say about our relationships? แล้วพระคำของพระเจ้านั้นพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราว่าอย่างไร How do we glorify God in this area of our lives? เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร What is God's design for our relationships? แล้วพระเจ้าได้ทรงออกแบบความสัมพันธ์ของเรายังไง How do we experience แล้วเราจะมีประสบการณ์กับความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร God's grace? เราจะมีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าในความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร As we begin tonight, we'll look at a passage in the book of Ephesians. เราจะดูด้วยกันในเย็นวันนี้ที่พระธรรมเอเฟซัส And this scripture text is actually a letter พระธรรมตอนนี้จริงๆแล้วเป็นจดหมาย written by the Apostle Paul to the church in the ancient city of Ephesus. และจดหมายนี้เขียนโดยอัครทูตเปาโลเขียนถึงคริสตจักรเมืองเอเฟซัส And Paul's letters that we have recorded as part of the Bible จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนั้นได้ถูกบันทึกไว้เป็นส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์ were written to various churches in the early historic Christian church. แล้วจดหมายฝากนี้ได้ถูกเขียนถึงคริสตจักรแรกเริ่มและเป็นประวัติความเชื่อของคริสเตียน And they were written to impart gospel truth. แล้วก็เขียนถึงเพื่อที่จะสั่งสอนความจริงแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้า To correct false belief and teaching. แล้วก็เพื่อที่จะแก้ไขคำสอนผิดหรือว่าความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง To encourage unity in the church. แล้วก็เพื่อที่จะหนุนใจให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภายในคริสตจักร And to show Jesus Christ and His work on behalf of a broken world. แล้วก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงพระราชกิจของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงทำงานในโลกนี้ที่แตกสลายที่ไม่มีความสมบูรณ์ The scriptures reveal the truth of Jesus Christ as our Savior. แล้วก็พระธรรมนี้ได้แสดงให้เห็นถึงพระเยซูในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา Our Redeemer. แล้วก็ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของเรา The center of the truth of the Christian faith. แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของความเชื่อของคริสเตียน And our only hope for reconciliation to God. แล้วก็เป็นเพียงความหวังเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นสามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าได้ So in Ephesians chapter 4, we'll read verses 17 through 24. เอเฟซัสบทที่4ข้อที่17ถึงข้อที่24ฉะนั้นข้าพเจ้าขอบอกและยืนยันกับท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าแต่นี้ไปท่านอย่าดำเนินชีวิตแบบคนต่างชาติอีกเลยซึ่งคิดแต่สิ่งไร้สาระความเข้าใจของเขามืดมัวไปและเขาแยกห่างจากชีวิตฝ่ายพระเจ้าเนื่องด้วยความไม่รู้อันเนื่องมาจากจิตใจที่แข็งกระด้างของเขาปราศจากความยั้งคิดใดๆปล่อยตัวตามตัณหาตามราคะลุ่มหลงมัวเมาในความโสมมทุกแบบด้วยตัณหาไม่สิ้นสุดแต่ท่านไม่ได้เรียนรู้จากพระคริสต์อย่างนั้นแน่ทีเดียวท่านได้ฟังเรื่องของพระองค์และรับคำสอนในพระองค์ตามความจริงซึ่งอยู่ในพระเยซูเกี่ยวกับวิถีชีวิตเดิมนั้นท่านได้รับการสอนให้ทิ้งตัวตนเก่าของท่านซึ่งกำลังถูกทำให้เสื่อมโทรมไปโดยตัณหาอันล่อลวงของมันเพื่อรับการสร้างท่าทีความคิดจิตใจขึ้นใหม่และเพื่อสวมตัวตนใหม่ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นให้เป็นเหมือนพระองค์ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง In this text, the Apostle Paul is showing us that the Christian faith is about denying our sinful nature. ในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลเองได้แสดงให้เราเห็นว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนั้นเราจะต้องปฏิเสธตัวตนเก่าของเรา And looking to a renewing of our minds and desires in Jesus Christ. แล้วก็แสวงหาที่จะได้รับการสร้างใหม่ในพระเยซู
Paul describes it as putting off or taking off your old self. อาจารย์เปาโลได้บรรยายพระธรรมตอนนี้ว่าให้เหมือนกับเรานั้นได้ละทิ้งหรือว่าตัวตนเก่าของเรา and putting on the new self. แต่ว่าให้เราสวมทับตัวตนใหม่ created after the likeness of God. ซึ่งสร้างขึ้นตามแบบอย่างของพระเจ้า And this new self is characterized by a righteousness and a holiness that is sorry แล้วก็ตัวตนใหม่ของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปด้วยความชอบธรรมความบริสุทธิ์ a righteousness and holiness that is of God and comes from God, not from us. เป็นความชอบธรรมเป็นความบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากตัวเราเอง Let me pray for us. ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ God, all of us come here tonight as people united by the human experience of being in community. ข้าแต่พระเจ้าเราทุกคนเข้ามาที่นี่วันนี้ในฐานะที่เราเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์คนหนึ่งแล้วมีประสบการณ์ในการอยู่ชุมชนร่วมในชุมชนร่วมกัน We live in a large city and have many relationships. เราอาศัยอยู่ในเมืองที่ใหญ่มากแล้วมีความสัมพันธ์มากมาย And we know that many of our relationships are strained or are painful for us. แล้วเรารู้ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นทำให้เรามีรู้ความเครียดแล้วก็ทำให้เรานั้นเจ็บปวด I pray that you would open our hearts and minds tonight. ข้าพระองค์อธิษฐานที่พระเจ้าจะทรงเปิดใจเราแล้วเปิดหัวใจเราในค่ำคืนนี้ To be renewed as we just read about in the Bible. ขอที่พระองค์จะทรงให้เราได้รับการฟื้นฟูใหม่ในขณะที่เราศึกษาพระคำของพระเจ้านี้ด้วยกัน Help us to see the truth of your intent for our relationships. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราที่จะมองเห็นความจริงที่พระเจ้าทรงตั้งใจเพื่อความสัมพันธ์ของเรา Help us to accept the change that the gospel brings into our hearts. ขอพระเจ้าจงช่วยเราที่จะสามารถที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงซึ่งมาจากข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่นำมาสู่หัวใจของเรา We ask this in your holy name, Lord Jesus. Amen. เราอธิษฐานทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า What is God's design for our relationships? อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงออกแบบมาเพื่อความสัมพันธ์ของเรา In the book of Genesis, ในพระธรรมปฐมกาล we read of God creating all things. เราอ่านว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้น And in the creation of humans, God created Adam, the first man. และในการทรงสร้างของพระเจ้าทรงสร้างอาดัมขึ้นมาเป็นมนุษย์ผู้ชายคนแรก And he saw that it was not good that Adam was alone. แล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่อาดัมนั้นจะต้องอยู่คนเดียว God created the first woman, Eve, แล้วพระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์ผู้หญิงคนแรกคือเอวา for Adam, พระองค์ทรงสร้างเธอเพื่ออาดัม and Adam for Eve. และทรงสร้างอาดัมเพื่อเอวา They were given a holy oneness from God. แล้วพวกเขาเองได้รับประทานความเป็นหนึ่งเดียวกัน And were in perfect relationship with God. แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์กับพระเจ้า We'll read this together. Genesis chapter 2, verses 23 and 25. ปฐมกาลบทที่2ข้อที่23ถึงข้อที่25ชายผู้นั้นกล่าวว่านี่คือกระดูกจากกระดูกของเราและเนื้อจากเนื้อของเรานางจะได้ชื่อว่าหญิงเพราะนางมาจากชายเพราะเหตุนี้ผู้ชายจะละจากบิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยาและพวกเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันชายนั้นกับภรรยาต่างเปลือยกายอยู่และพวกเขาไม่รู้สึกละอายเลย Do you see the nature of the relationship that God gave Adam and Eve? เราได้เห็นถึงธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับอาดัมกับเอวาหรือเปล่าคะ They were together in perfect intimacy. พวกเขาอยู่ด้วยกันได้มีความสนิทสนม There was no shame. เราไม่มีความละอายในพวกเขาเลย God had given them to one another in a holy relationship before Him. พระเจ้าได้ทรงมอบพวกเขาประทานความเป็นหนึ่งเดียวกันให้กับพวกเขาในความสัมพันธ์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ Now God gave Eve to Adam and Adam to Eve. พระเจ้าทรงประทานเอวาให้กับอาดัมและประทานอาดัมให้กับเอวา But you know, not everyone gets married. แต่รู้ไหมคะว่าไม่ใช่ทุกคนนั้นแต่งงาน In fact, in the Bible we have a couple of examples. และก็แน่นอนว่าในพระคัมภีร์เรามีตัวอย่าง The Apostle Paul himself,
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปาโลเองก็ไม่ได้แต่งงาน and Jesus did not marry. แล้วก็พระเยซูก็ทรงไม่แต่งงาน So the main point tonight, though, is really a focus on God's design, His blueprint for our relationships. แล้วก็วันนี้เราจะดูด้วยกันที่พระเจ้าได้ทรงออกแบบความสัมพันธ์ของเราอย่างไร His desire that we would be in perfect relationship with Him. พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้เราได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์ Loving and worshiping Him as our God. ที่จะรักพระองค์ที่จะนมัสการพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา And that we would love and care for our fellow human beings. และขณะเดียวกันที่เราจะรักและก็ใส่ใจพี่น้องของเรา Sadly, we know that Adam and Eve's relationship did not remain this way for very long. แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าใจเพราะว่าความสัมพันธ์ของอาดัมและก็เอวานั้นไม่ได้เป็นแบบนี้ยาวนาน For Adam and Eve sinned before God. เพราะว่าอาดัมและเอวานั้นได้ทำบาปต่อพระเจ้า And their sinfulness actually broke their relationship with one another and with God as well. เพราะว่าความบาปของเขานั้นได้ทำให้เขาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซึ่งกันและกันนั้นแตกสลายและความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับเขากับพระเจ้านั้นก็แตกสลายด้วย The Bible says they knew their own nakedness. แล้วพระคัมภีร์กล่าวว่าพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังเปลือยกายอยู่ And they were ashamed. แล้วเขารู้สึกละอาย Their sin brought in a brokenness that would cause brokenness in our lives and relationships as well. ความบาปนั้นนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่แตกสลายและเช่นเดียวกันก็เป็นเหตุให้ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นแตกสลายด้วยเช่นกัน Do you recall what happened เราจำได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น after Adam and Eve disobeyed and sinned towards God? หลังจากที่อาดัมและเอวาไม่เชื่อฟังและทำบาปต่อพระเจ้า In Genesis, if you read the account, it says that God comes into the garden. เมื่อเราอ่านในพระธรรมปฐมกาลเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงเสด็จมาหาอาดัมและเอวา And He asks, "Where are you?" แล้วพระองค์ทรงถามว่าพวกเจ้าอยู่ที่ไหน For they were hiding from God. เพราะว่าพวกเขานั้นได้ซ่อนตัวเองจากพระองค์ Now, here's the God that has created everything. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง And He doesn't know where they are. เป็นไปได้ไหมที่พระองค์จะไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน I believe God's question for Adam and Eve was really about the fallen state of their broken relationship. พระเจ้าเชื่อว่าคำถามของพระเจ้าที่มีต่ออาดัมกับเอวานั้นเป็นเกี่ยวกับในสถานภาพที่พวกเขานั้นทำผิดบาปต่อพระองค์ Where are you? God says. พระเจ้าบอกว่าพวกเจ้าอยู่ที่ไหน Where is the relationship we had? ว่าความสัมพันธ์ที่เราเคยมีต่อกันนั้นหายไปไหน What have you done? พวกเจ้าทำอะไรลงไป So this brokenness has infiltrated all of our relationships as well. It has come into all of our relationships as well. This brokenness has broken all of our relationships as well. ความแตกสลายนี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเราปัจจุบันนี้แตกสลายด้วยเช่นกัน We've talked about how we're in many different types of relationships. เมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์ในหลายๆรูปแบบ And I think many of us, if not all of us, would admit that our relationships are not perfect. หลายๆครั้งเราก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ We are estranged from loved ones. เราเองนั้น Estranged. We have broken relationship with our loved นั่น ones. หมายถึงว่าเราทุกคนนั้นต่างมีความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ We have people who were very close to that we don't even talk to anymore. เรามีเพื่อนที่เราสนิทสนมเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เราไม่สามารถพูดคุยกันได้เลย You know, in the passage in Ephesians that we just read, ในพระธรรมเอเฟซัสที่เราเพิ่งอ่านจบไป Paul wrote about our greedy desires. อาจารย์เราได้พูดถึงความโลภในจิตใจของเราความปรารถนาของเรา And many times we treat our relationships as transactions. หลายครั้งเราก็ปฏิบัติกับความสัมพันธ์ของเรานั้นเหมือนเป็นการทำธุรกิจหรือการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง You really think, what do I get out of it? หลายครั้งเราคิดว่าเราได้รับอะไรจากความสัมพันธ์นี้ How does it fit with my desires and wants? สิ่งที่เราได้รับนั้นมันเข้ากันกับความปรารถนาในจิตใจของเราหรือเปล่า But the gospel is calling us towards a realignment, a change of our desires. แต่ว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น
ไม่ได้เรียกร้องให้เรานั้นที่จะปรับความปรารถนาภายในจิตใจของเรา The truth of the gospel changes our hard, callous hearts. Hard hearts changes our hard hearts. ความจริงแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นได้เปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้างของเรา It makes us soft. It softens our hearts. It humbles us. ทำให้หัวใจของเรานั้นอ่อนลงทำให้เรานั้นถ่อมใจลง When we see the love of Jesus and what He did for us, เมื่อเราเห็นความรักของพระเจ้าและสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทำเพื่อเรา we understand the great depth and beauty of true relationship. แล้วเราทำให้เรานั้นเข้าใจถึงความล้ำลึกแห่งความสวยงามของความสัมพันธ์ที่แท้จริง In the Gospel of Mark, some teachers of the law, some Jewish leaders, ในพระธรรมมาระโกอาจารย์ศาสนาบางคน they were speaking with Jesus and they asked him a significant question. เขาได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพระเยซูและถามคำถามที่สำคัญมากกับพระองค์ In Mark chapter 12, verses 28 through 31. ในพระธรรมมาระโกบทที่12ข้อที่28ถึง31บอกว่าธรรมอาจารย์คนหนึ่งได้ฟังการซักไซไล่เรียงกันก็เห็นว่าพระเยซูทรงตอบได้ดีจึงทูลถามว่าในบรรดาข้อบัญญัติทั้งสิ้นข้อไหนสำคัญที่สุดพระเยซูตรัสตอบว่าข้อที่สำคัญที่สุดคืออิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นหนึ่งจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านอย่างสุดใจสุดจิตสุดความคิดและสุดกำลังของท่านส่วนข้อที่2คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่มีบัญญัติใดใหญ่กว่า2ข้อนี้ Jesus gives a very clear answer พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงตอบคำถามนี้อย่างชัดเจน that reveals the desire of God for our relationships. ที่แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของพระเจ้าที่มีต่อความสัมพันธ์ของเรา That we would be in perfect relationship with Him, ที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์กับพระองค์ loving and worshiping Him as our God, ที่จะรักพระองค์และนมัสการพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา and that we would love and care for our fellow human beings. แล้วก็ที่เรานั้นจะรักแล้วก็ห่วงใยต่อพี่น้องของเรา But how does this happen? แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร How do we put off our old greedy self and seek renewal of our hearts? เราจะทิ้งตัวตนเก่าของเราแล้วก็ที่เราจะแสวงหาการสร้างใหม่ได้อย่างไร Where do we experience God's grace in our relationships? เราจะมีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าในความสัมพันธ์ของเราได้ที่ไหน Looking back at the story of Adam and Eve in Genesis, ให้เรากลับไปดูที่ที่เรื่องราวของอาดัมและเอวาในปฐมกาลครั้ง you may recall that Adam and Eve made clothing for themselves out of leaves. เราจะเห็นว่าอาดัมและเอวานั้นเขาพยายามที่จะปกปิดตัวเขาด้วยใบไม้ They were ashamed of their bare bodies and their bare souls. พวกเขารู้สึกอายร่างกายที่เปลือยเปล่าของเขาแล้วก็จิตวิญญาณที่เปลือยเปล่าของเขาด้วย They tried to cover themselves from one another and from God. พวกเขาพยายามที่จะปกปิดตัวเองจากซึ่งกันและกันและปกปิดตัวเองจากพระเจ้า There's a very interesting verse towards the end of the 3rd chapter of Genesis. แล้วมันเป็นข้อพระคำที่น่าสนใจมากในตอนท้ายของบทที่3 Genesis chapter 3 verse 21. ปฐมกาลบทที่3ข้อที่21พระเจ้าพระยาเวห์ทรงทำเครื่องนุ่งห่มจากหนังสัตว์ให้อาดัมกับภรรยาสวม This verse seems to just be added in almost. พระคำข้อนี้ดูเหมือนว่าเป็นแค่พระคำที่เพิ่มเติมเข้าไป But it points to a great truth of the gospel. แต่ว่าพระคำข้อขอโทษนะแต่ว่าพระคำข้อนี้ได้ชี้ให้เราเห็นถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่แห่งพระกิตติคุณของพระเจ้า You see, even though Adam and Eve had sinned greatly and broken their perfect unity with God, แม้ว่าอาดัมและเอวาได้ทำความผิดบาปแล้วก็ทำให้เขานั้นความสัมพันธ์ของเขานั้นได้ขาดลงกับพระเจ้า even though that happened, God was still
demonstrating His great love แม้ and ว่าสิ่ง mercy. นี้เกิดขึ้นแต่พระเจ้ายังคงทรงสำแดงความรักและความเมตตาของพระองค์ต่อพวกเขา And He was demonstrating His grace towards them. พระองค์ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์ต่อพวกเขา You see, He saw their feeble attempts to cover their own shame would never do. พระเจ้าได้ทรงเห็นความอ่อนแอและความพยายามที่ของพวกเขาที่จะปกปิดความอายของพวกเขา And this verse shows God lovingly covering their bodies. แล้วก็ทำตรงนี้ได้เห็นว่าพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ด้วยการปกปิดความเปลือยเปล่าของพวกเขา With garments of animal skins. พระเจ้าทรงประทานเสื้อผ้าจากหนังสัตว์ให้พวกเขา Now we don't really think about it, but in order for there to be animal skins, an animal had to die. จริงๆแล้วเราอาจจะไม่เคยคิดเกี่ยวกับข้อนี้มาก่อนเมื่อที่พระเจ้าทรงสร้างเสื้อผ้าจากหนังสัตว์ให้พวกเขานั่นหมายความว่าสัตว์จะต้องตาย Friends, this speaks to our condition as well. พี่น้องที่รักทุกท่านอันนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับเราทุกคนที่นี่ด้วย Our relationships are messed up because of our sin. ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยที่ถูกทำลายลงเพราะว่าความบาปของเรา And because of the sin of others. แล้วก็เพราะว่าความบาปของผู้อื่นด้วย And yet, there is a merciful and loving God that is setting things right. แต่ว่าด้วยความเมตตาและความรักของพระเจ้าพระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งนั้นกลับมาถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง And He's doing this through Jesus' perfect sacrifice on our behalf. พระองค์พระเจ้าทรงทำสิ่งนี้เพื่อเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นตัวแทนของเรา Through Jesus, we can be restored to God. ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าเราสามารถที่จะได้รับการฟื้นฟูใหม่ในพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง In 2 Corinthians, Paul also writes about this beautiful exchange. ใน2 โครินธ์อาจารย์เปาโลได้เขียนเกี่ยวกับความสวยงามของการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้น About the way we see renewal in our lives and relationships. ได้เขียนถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราและในความสัมพันธ์ของเรา Yeah, please read from 2 Corinthians chapter 5, verses 17 through 21. 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 21 เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์การทรงสร้างใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วสิ่งเก่าได้ล่วงไปสิ่งใหม่ได้เข้ามาทั้งหมดนี้มาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสต์และทรงมอบหมายพันธกิจแห่งการคืนดีนี้แก่เราคือพระเจ้าได้ทรงให้โลกคืนดีกับพระองค์ในพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษบาปของมนุษย์และพระองค์ทรงมอบหมายเรื่องราวแห่งการคืนดีนี้ไว้กับเราฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์เสมือนหนึ่งพระเจ้าทรงเรียกร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ว่าจงคืนดีกับพระเจ้าพระเจ้าทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเราเพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า Paul is writing again about this theme of taking off the old self and putting on the new. อาจารย์เปาโลได้เขียนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการที่เราละทิ้งตัวตนเก่าของเราแล้วก็สวมตัวตนใหม่เข้าไป There's a new creation, he writes. เป็นการทรงสร้างใหม่ God at work through Jesus Christ on our behalf. พระเจ้าได้ทรงทำเพื่อเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า Just like God clothed Adam and Eve, God clothes us with His righteousness. เหมือนที่พระเจ้าได้ทรงทำเสื้อผ้าให้กับอาดัมและเอวาพระเจ้าก็ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่เรา The righteousness of Jesus Christ. เป็นความชอบธรรมขององค์พระเยซูคริสต์ And then you see the mandate, or you see what happens to us แล้วตอนนี้เราได้เห็นข้อบังคับและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา as we become new creations. ในขณะที่เรากลายมาเป็นสิ่งสร้างใหม่ที่พระเจ้าทรงสร้าง And God is changing our hearts, our lives. พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา We become ambassadors of this truth, of reconciliation. แล้วเราก็กลายมาเป็นทูตแห่งการคืนดีของพระเจ้า We become a people that desire to see people restored to God
แล้วเราก็จะเป็นคนที่ปรารถนาที่จะให้ผู้คนนั้นกลับคืนดีกับพระเจ้า and to see God bring restoration in our relationships. แล้วก็ที่เราอยากจะเห็นถึงการที่พระเจ้าทรงนำมาซึ่งการคืนดีในความสัมพันธ์ของทุกคน This is the power of the gospel at work, and this is what we desire to see for our city. It's very long. This is the power of the gospel at work. นี่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระกิตติคุณที่ทรงทำงานอยู่ที่ทำงานอยู่ And this is what we desire for Bangkok. และนี่เป็นความปรารถนาของเราที่จะให้เกิดขึ้นในกรุงเทพ Let's pray. ให้เราอธิษฐานด้วยกัน God, we thank you for your word to us. พระเจ้าขอบพระคุณนะคะสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่ประทานไว้แก่เรา We thank you that you are merciful and patient with us. เราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงทรงเมตตาและทรงอดทนต่อเราทุกคน We pray that you would break our own hearts about our broken relationships. เราอธิษฐานที่พระเจ้าจะทรงที่จะเข้ามาในจิตใจในหัวใจของเราที่เรามีความสัมพันธ์ที่แตกสลาย May we look to you and pray for reconciliation. ที่เราจะอธิษฐานแล้วก็มองไปที่พระองค์อธิษฐานเพื่อที่จะนำมาซึ่งการคืนดี God, I imagine there are people in this room tonight that are hurting. ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์รู้ว่าในที่นี่มีหลายคนในห้องนี้นั้นรู้สึกเจ็บปวด I imagine there's great pain when we think about our relationships. ข้าพระองค์รู้ว่ามีหลายคนรู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์ของพวกเขา We think about those we have hurt or those that have hurt us. ข้าแต่พระเจ้าเราคิดถึงผู้ที่เราทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแล้วคนที่ทำร้ายให้เราเจ็บปวดด้วย Help us, God. ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเรา You and you alone can truly empathize with the depth of our pain. พระองค์ผู้เดียวที่เข้าใจถึงความเจ็บปวดอันลึกซึ้งของเรานั้น We pray that you will bring healing, ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานที่พระเจ้าจะทรงนำมาซึ่งการรักษา that you will bring wholeness, ที่พระเจ้าจะทรงนำมาซึ่งความสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง that you will bring shalom ที่พระเจ้าจะทรงนำมาซึ่งสันติสุข in our hearts, ในหัวใจของเราอีกครั้งห in นึ่ง our city, นำมาซึ่งสันติสุขแก่เมืองของเรา and throughout this world that you are. แล้วก็ตลอดจนโลกนี้ด้วย In your name we pray, Lord Jesus. แล้วในพระนามของพระองค์เราอธิษฐาน Amen.